หลายปีที่ผ่านมาชื่อของเจ้าสาวเวียดนามเริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆในหลายประเทศของเอเชียมีผู้ชายจำนวนไม่น้อยที่เดินทางเข้ามาเพื่อหาคู่ชีวิตบางคนแต่งงานกันจริงบางคนเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมีความสุขแต่ในอีกด้านหนึ่งกลับมีเรื่องราวที่คนภายนอกแทบไม่เคยเห็นนั่นคือเบื้องหลังภาพถ่ายงานแต่งรอยยิ้มของเจ้าสาวและคำว่าความรักสำหรับผู้หญิงบางคนในเวียดนามมันอาจจะเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตที่ไม่มีโอกาสย้อนกลับมาแก้ไขได้อีกเลยและในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเจ้าสาวพร้อมขายในเวียดนามซึ่งมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลยหลังจากคำว่าเจ้าสาวเวียดนามเริ่มเป็นที่รู้จักในหลายประเทศภาพที่หลายคนจินตนาการถึงมักจะเป็นผู้หญิงหน้าตาดีอ่อนโยนและพร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครสักคนแต่เบื้องหลังภาพเหล่านั้นมีเรื่องราวอีกด้านที่ซับซ้อนกว่าที่คนส่วนใหญ่คิดในช่วงหลาย10 ปีที่ผ่านมามีผู้หญิงเวียดนามจำนวนไม่น้อยที่เลือกแต่งงานกับชาวต่างชาติโดยเฉพาะในประเทศแถบเอเชียสำหรับบางคนนะครับมันคือความรักจริงแต่สำหรับบางคนการแต่งงานกลับกลายเป็นทางออกของชีวิตในบางครอบครัวลูกสาวคือความหวังสำคัญที่สุดของบ้านหลายคนนะครับเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากรายได้ไม่เพียงพอพ่อแม่ทำงานหนักมาตลอดชีวิตและเมื่อโอกาสในการเรียนหรือการทำงานมีจำกัดการแต่งงานกับชาวต่างชาติจึงเริ่มถูกมองว่าเป็นโอกาสในการเปลี่ยนชีวิตที่นี่มีทั้งนายหน้าบริษัทจัดหาคู่รวมถึงเครือข่ายที่เชื่อมโยงผู้หญิงเวียดนามกับผู้ชายจากต่างประเทศบางคนเนี่ยพบรักจริงมีครอบครัวที่ดีและสามารถส่งเงินกลับมาช่วยทางบ้านได้แต่ในอีกด้านหนึ่งผู้หญิงบางคนนะครับก็แทบไม่รู้จักผู้ชายที่กำลังจะแต่งงานเลยด้วยซ้ำการพูดคุยเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ครั้งบางคู่นะครับใช้แค่ล่ามในการสื่อสารและบางครั้งการตัดสินใจทั้งหมดก็เกิดขึ้นภายในไม่กี่วันมีผู้หญิงเวียดนามหลายคนยอมรับว่าพวกเธอเนี่ยไม่ได้แต่งงานเพราะความรักเพียงอย่างเดียวแต่เพราะต้องการให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งในโลกออนไลน์เรื่องนี้มักจะถูกพูดถึงอย่างง่ายดายบางคนเรียกมันว่าการซื้อเจ้าสาวแต่สำหรับผู้หญิงบางคนมันไม่ใช่เรื่องของการถูกซื้อขายเพียงอย่างเดียวแต่มันคือการแลกอนาคตของตัวเองกับโอกาสที่อาจจะช่วยให้ทางครอบครัวรอดพ้นจากความจนได้และนั่นนะครับคือเหตุผลที่ทำให้เรื่องนี้ยังคงเกิดขึ้นมาจนถึงในปัจจุบันแม้ว่าจะไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าปลายทางของการแต่งงานเหล่านั้นจะจบลงด้วยความรักหรือกลายเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตอีกแบบหนึ่งที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนในหลายพื้นที่ของเวียดนามโดยเฉพาะในเขตชนบทที่อยู่ห่างจากเมืองใหญ่ชีวิตของคนจำนวนมากยังคงเต็มไปด้วยความยากลำบากหลายครอบครัวนะครับอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กทำงานเกษตรตั้งแต่เช้าจนค่ำรายได้ในแต่ละเดือนแทบไม่พอใช้เด็กจำนวนไม่น้อยต้องออกจากโรงเรียนเร็วกว่าที่ควรบางคนเริ่มต้นทำงานตั้งแต่อายุยังน้อยเพื่อช่วยพ่อแม่หาเงินและในหลายบ้านนะครับลูกสาวก็มักจะเป็นความหวังที่สำคัญที่สุดของครอบครัวสำหรับคนที่เติบโตในเมืองใหญ่การแต่งงานอาจจะเป็นเรื่องของความรักแต่สำหรับผู้หญิงบางคนในชนบทเวียดนามมันอาจจะหมายถึงโอกาสในการเปลี่ยนชีวิตเมื่อมีคนมาแนะนำว่าการแต่งงานกับชาวต่างชาติอาจจะทำให้มีบ้านที่ดีขึ้นมีเงินส่งกลับมาให้พ่อแม่หรือมีชีวิตที่มั่นคงกว่าเดิมหลายคนนะครับจึงเริ่มมองมันเป็นทางเลือกที่จับต้องได้แม้ว่าคนที่กำลังจะแต่งงานด้วยจะเป็นคนที่แทบไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ตามแต่ในบางพื้นที่นะครับเรื่องแบบนี้เริ่มกลายเป็นเรื่องปกติมีคนในหมู่บ้านที่เคยแต่งงานไปต่างประเทศหลายคนแล้วส่งเงินกลับมาสร้างบ้านใหม่มีครอบครัวที่ฐานะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดซึ่งภาพเหล่านี้ทำให้เด็กสาวหลายคนเริ่มเชื่อว่าบางทีนี่อาจจะเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองและครอบครัวนั้นดีขึ้นได้แต่ในเวลาเดียวกันความหวังเหล่านั้นก็มาพร้อมกับแรงกดดันที่มองไม่เห็นเพราะเมื่อครอบครัวฝากอนาคตไว้กับลูกสาวเพียงคนเดียวการแต่งงานจึงเริ่มไม่ใช่แค่สิทธิ์ในการเลือกชีวิตแต่มันกลายเป็นหน้าที่ที่หลายคนเต็มใจรับมันไว้บางคนนะครับอาจจะไม่เคยมีโอกาสปฏิเสธมันเลยด้วยซ้ำเมื่อมีทางเลือกแค่ความยากจนและความหวังในการมีชีวิตที่ดีกว่าธุรกิจอีกแบบหนึ่งนะครับก็เริ่มเติบโตขึ้นอย่างเงียบๆมันคือธุรกิจจัดหาคู่ข้ามประเทศโดยในหลายเมืองของเวียดนามมีทั้งนายหน้าบริษัทจัดหาคู่รวมไปถึงเครือข่ายที่ทำหน้าที่เชื่อมผู้หญิงเวียดนามกับผู้ชายจากต่างประเทศบางแห่งนะครับโฆษณาว่านี่คือโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของผู้หญิงที่จะได้แต่งงานกับคนที่มีฐานะดีกว่ามีบ้านมีเงินและมีอนาคตที่มั่นคงกว่าเดิมส่วนผู้ชายเองนะครับก็หวังจะได้ภรรยาที่อ่อนโยนดูแลครอบครัวและจริงใจกับชีวิตคู่ซึ่งในช่วงแรกทุกอย่างก็ดูเหมือนเป็นข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายพอใจแต่เบื้องหลังภาพเหล่านั้น
กระบวนการบางอย่างกลับเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเกินไปมีผู้หญิงจำนวนไม่น้อยที่พบกับผู้ชายในครั้งแรกในวันดูตัวบางคนนะครับพูดกันคนละภาษาต้องใช้ล่ามในการสื่อสารทุกอย่างและบางคู่ก็ตัดสินใจแต่งงานกันภายในวันนั้นโดยมีรายงานนะครับว่าในบางกรณีผู้หญิงหลายคนถูกพามาเลือกดูพร้อมกันหลายคนในห้องเดียวเหมือนกำลังถูกตัดสินจากรูปร่างหน้าตาและอายุบางคนเนี่ยยิ้มบางคนดูประหม่าและบางคนก็เงียบตลอดทั้งวันสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้นะครับซับซ้อนขึ้นไปอีกคือไม่ใช่ทุกคนที่ถูกบังคับผู้หญิงหลายคนเนี่ยรู้ดีว่ากำลังทำอะไรอยู่และพวกเธอนั้นก็กำลังตัดสินใจด้วยตัวเองเพราะสำหรับพวกเธอนะครับนี่มันเป็นโอกาสเดียวในชีวิตที่จะพาครอบครัวออกจากความลำบากแต่ในอีกด้านหนึ่งเมื่อการแต่งงานนะครับเริ่มมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องคำถามบางอย่างก็เริ่มตามมาว่าสิ่งนี้มันยังเป็นเรื่องของความรักอยู่หรือไม่หรือในความเป็นจริงแล้วผู้หญิงบางคนกำลังเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจที่มีมูลค่ามหาศาลโดยไม่รู้ตัวและการแต่งงานในเวียดนามไม่ใช่ทุกการแต่งงานนะครับจะจบลงเหมือนภาพที่เห็นในโซเชียลมีเดียโดยเบื้องหลังรูปถ่ายงานแต่งและรอยยิ้มของเจ้าสาวมีผู้หญิงบางคนที่ค้นพบความจริงหลังจากเดินทางไปถึงต่างประเทศแล้วเท่านั้นหลายคนต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ในสถานที่ที่ตัวเองไม่คุ้นเคยพวกเธอพูดภาษาไม่ได้ไม่มีเพื่อนไม่มีครอบครัวและบางครั้งนะครับก็ไม่มีแม้แต่คนที่เรียกว่าสามีได้ซึ่งมันก็แทบจะกลายเป็นคนแปลกหน้าไปแล้วโดยมีรายงานของผู้หญิงบางคนนะครับที่ถูกควบคุมชีวิตหลังจากแต่งงานบางคนถูกห้ามออกจากบ้านถูกยึดเอกสารหรือใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังในบ้านที่ไม่มีใครรู้จักในขณะที่ครอบครัวทางบ้านก็ยังคงเชื่อว่าลูกสาวกำลังมีชีวิตที่ดีผู้หญิงหลายคนนะครับก็เลือกที่จะไม่เล่าความจริงเพราะพวกเธอนั้นไม่อยากให้พ่อแม่รู้สึกผิดและไม่อยากให้คนที่บ้านต้องเป็นห่วงบางคนก็อดทนอยู่แบบนั้นเป็นปีแต่บางคนนะครับก็หายไปจากการติดต่อกับครอบครัวตลอดกาลซึ่งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของเรื่องนี้มันอาจจะไม่ใช่ความรุนแรงแต่คือความเงียบเพราะผู้หญิงจำนวนมากนะครับไม่กล้าพูดถึงสิ่งที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่บางคนกลัวเสียหน้าบางคนไม่มีทางกลับบ้านและบางคนก็ไม่เหลือใครให้ขอความช่วยเหลืออีกแล้วในขณะที่โลกภายนอกยังคงมองเรื่องนี้เป็นเพียงการแต่งงานข้ามประเทศธรรมดาแต่สำหรับผู้หญิงบางคนในเวียดนามมันกลับกลายเป็นการตัดสินใจครั้งเดียวในชีวิตที่พาพวกเธอไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีแม้แต่โอกาสจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งและเมื่อเราพูดถึงเรื่องของเจ้าสาวในเวียดนามผู้คนจำนวนมากมักจะแบ่งมันออกเป็นแค่2ด้านบางคนมองว่านี่คือการเอาเปรียบผู้หญิงในขณะที่อีกฝ่ายมองว่ามันก็เป็นเพียงการแต่งงานทั่วไปที่เกิดจากความสมัครใจของคน2คนแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับเรื่องนี้มันอาจจะซับซ้อนกว่านั้นมากเพราะไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่ถูกหลอกและไม่ใช่ทุกคนที่ไม่มีความสุขหลังจากแต่งงานเพราะว่ามีผู้หญิงจำนวนไม่น้อยนะครับที่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆบางคนมีครอบครัวที่ดีมีลูกมีบ้านและบางคนก็ส่งเงินกลับไปดูแลพ่อแม่ได้สำหรับพวกเธอแล้วการแต่งงานในครั้งนั้นมันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นจริงๆแต่ในเวลาเดียวกันก็ยังมีผู้หญิงอีกหลายคนที่ไม่ได้มีโอกาสเลือกชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริงเมื่อความจนแรงกดดันจากครอบครัวและความหวังของคนทั้งบ้านถูกวางไว้บนบ่าของคนคนเดียวคำว่าสมัครใจมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปเพราะในบางครั้งมนุษย์ไม่ได้เลือกจากสิ่งที่ต้องการที่สุดแต่มนุษย์นั้นเลือกจากสิ่งที่จำเป็นที่สุดต่างหากและนั่นนะครับก็คือเหตุผลที่ทำให้เรื่องนี้ยังคงเป็นประเด็นที่ไม่มีคำตอบชัดเจนมันไม่ใช่แค่เรื่องของความรักหรือธุรกิจการแต่งงานแต่มันคือเรื่องของชีวิตโอกาสความเหลื่อมล้ำและการดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดสำหรับบางคนแล้วการแต่งงานคือความหวังแต่สำหรับบางคนมันอาจจะเป็นราคาที่ต้องจ่ายเพื่อให้คนทั้งครอบครัวมีวันพรุ่งนี้ต่อไปอีกสุดท้ายแล้วนะครับเรื่องของเจ้าสาวเวียดนามมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปตัดสินใจได้ง่ายๆว่ามันถูกหรือผิดเพราะว่าเบื้องหลังการแต่งงานแต่ละครั้งมีทั้งความรักความหวังความจนและชีวิตของคนทั้งครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องผู้หญิงบางคนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆอย่างที่ฝันเอาไว้แต่ในขณะเดียวกันก็มีอีกหลายคนที่สูญเสียอิสรภาพในการเลือกชีวิตของตัวเองไปตลอดกาลและบางทีสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดของเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่การแต่งงานกับคนแปลกหน้าแต่คือการที่มนุษย์คนหนึ่งต้องใช้อนาคตของตัวเองเพื่อแลกกับโอกาสในการอยู่รอดของคนทั้งครอบครัวและนี่นะครับก็คืออีกด้านหนึ่งของเรื่องราวที่ซ่อนอยู่หลังคำว่าเจ้าสาวในเวียดนามโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับหากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง Coiner X1 กันด้วยนะในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีกต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ